สวัสดีครับนี่คือรายการ Orchard Story เรื่องเล่าของเหยาขวัญซีซั่น2อย่าลืมนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์แต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ Orchard Story เรื่องเล่าของเหยาขวัญซีซั่น2ขอนำเสนอเป็น EP ที่82เสือสมิงการมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นเท่านั้นจึงจะเป็นชีวิตที่มีคุณค่าเสือสมิงเป็นผีหรือว่าปีศาจตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงและก็ของชาวไทยด้วยที่เกี่ยวข้องกับป่าและพูดผีวิญญาณสิ่งชั่วร้ายเสือสมิงคือผีหรือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่อาละวาดกินคนเป็นอาหารเชื่อกันว่าเสือสมิงเกิดจากเวทมนต์หรือคาถาทางไสยศาสตร์หรืออาจจะเป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากๆแล้ววิญญาณของคนที่ถูกกินเข้าไปนั้นก็จะไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้นจนกลายเป็นเสือสมิงโดยปกติแล้วนะจะมีร่างเป็นคนแต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืนและก็ออกหาเหยื่อเมื่อออกล่าเหยื่อจะแปลงร่างเป็นบุคคลต่างๆนานาเพื่อล่อลวงเช่นแปลงร่างเป็นลูกเมียของเหยื่อแม้กระทั่งแปลงร่างเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็มีเสือสมิงตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงเชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือพระภูมิเจ้าที่ที่ดูแลรักษาปกป้องป่าจึงมีความเชื่อและข้อปฏิบัติว่าห้ามล่าสัตว์หรือตั้งห้างบริเวณที่เป็นโป่งซึ่งเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์มากและก็เป็นที่ชุมนุมของสัตว์ป่าผู้ที่เคยพบเห็นเป็นเจ้าของโป่งในเวลากลางคืนอ้างว่ามีดวงตา3ดวงเลยดวงตาที่3อยู่ตรงกลางหน้าผากและก็เป็นสีเขียวเรืองแสงได้ในความมืดมีเรื่องเล่ากันว่าผู้ที่พบเจอเสือสมิงมักจะปรากฏตัวเป็นหญิงหรือว่าเป็นเมียของคนคนนั้นแหละครับเข้ามาตามหาถึงในป่ามาแจ้งว่าลูกป่วยให้รีบกลับบ้านเป็นต้นถ้าลงไปจะถูกฆ่าตายบ้างถึงกับว่าเมื่อผู้ที่ถูกเรียกไม่ยอมปีนลงไปแต่กลับยิงปืนเข้าใส่เช้าขึ้นมาลงมาจากห้างก็พบว่ามีรอยของเสือขนาดใหญ่เพ่นพ่านอยู่บริเวณนั้นเต็มไปหมดแล้วเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่มันผ่านการเล่าจากปากของอาจารย์โดยตรงซึ่งผมขอบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวเนี่ยผมกลับมาบ้านแล้วผมก็บันทึกด้วยลายมือกับผมเองเลยตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องที่ผมต้องบันทึกเอาไว้ในตอนนั้นก็เพราะว่ามันค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมฟังต่อมาจากอาจารย์ซึ่งมันค่อนข้างจะซับซ้อนและผมก็ไม่ได้ประสบด้วยตัวเองแต่พอตอนหลังกลับมาอ่านเองคืออ่านเองงงเองก็เลยต้องใช้เวลาในการทำเรื่องนี้นานพอสมควรและเรื่องมันก็เริ่มต้นที่คืนวันก่อนวันไหว้ครูในปีนั้นเป็นช่วงปีแรกๆเลยที่อาจารย์ให้ลูกศิษย์ที่อาจารย์ไม่ได้รับเป็นศิษย์โดยตรงด้วยตัวเองหรือว่าบรรดาศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่รองรับเป็นศิษย์เข้ามาร่วมในงานพิธีไหว้ครูและปู่ออกพรรษาซึ่งงานนี้เราต้องเตรียมพื้นที่ต่างๆไว้มากมายเลยคาดว่าจะมีคนมาเยอะแต่สำหรับงานนี้ผมได้ใช้ทีมงานอีเวนต์ของบริษัทเลยทำให้เราเบาแรงไปได้เยอะมากเหมือนกับว่าเรามาออกงานอีเวนต์ขนาดใหญ่กันเลยตอนเที่ยงกว่าผมกับศิษย์พี่ทั้งสองแล้วก็ยังมีอีก3ท่านนะครับซึ่งเป็นศิษย์รุ่นแรกๆที่อาจารย์รับไว้นานแล้วล่ะแต่แต่ละท่านก็ได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของแต่ละคนพี่กอล์ฟเขาไปเป็นทหารพี่ตีเปิดสำนักอยู่แถวๆราชบุรีพี่หนวดเปิดสำนักอยู่แถวๆฉะเชิงเทราและก็มีเพียงแค่กลุ่มเราเท่านั้นที่สามารถอยู่ในบ้านของอาจารย์และช่วยอาจารย์จัดของเพียงเท่านั้นคนนอกห้ามเข้ามาโดยเด็ดขาดแม้แต่แม่ภรรยาสุดที่รักของอาจารย์ก็ไม่สามารถอยู่ได้อาจารย์ให้ผมมาช่วยเก็บหิ้งปุกที่เต็มไปด้วยกลองเล็กกลองน้อยแล้วก็อยากย่ายใยแมงมุมหนามหาศาลเลยอยู่ด้านหลังด้านล่างและจุดเริ่มต้นมันก็เริ่มที่ตอนนั้นนั่นแหละครับขณะที่ผมกำลังยกเสียนปู่แบบอย่างระมัดระวังที่สุดในชีวิตเลยและในขณะที่ผมกำลังค่อยๆถอยหลังลงจากบันไดที่ต้องใช้บันไดพาดนะครับพาดไปที่หิ้งที่มีความสูงประมาณ2 เมตรกว่าๆนะดูดีๆมันก็มีกล่องสี่เหลี่ยมขนาดเท่ากล่องใส่พระทั่วๆไปนั่นแหละครับเป็นกล่องพลาสติกที่บนฝากล่องพลาสติกนะเป็นพลาสติกใสๆไม่ได้ระบุอะไรนะครับแต่อยู่ๆมันก็หล่นลงมาใส่หัวผมคือว่าผมไม่รู้นะว่ากล่องมันร่วงมาจากตรงไหนเพราะทั้งบนหิ้งชั้นต่างๆผมได้เก็บข
ของเก็บกล่องพวกเนี้ยพวกเครื่องของขลังอาคมต่างๆผมเก็บไปจนหมดเกลี้ยงแล้วแต่มันก็มีเรื่องนี้จนได้แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับก็เพราะว่ากล่องพลาสติกนะมันร่วงหล่นลงมาแล้วโดนหัวผมปุ๊บมันก็แตกกระจายออกไปโดยที่ของที่บรรจุไว้ภายในกล่องนั้นมันกระเด็นออกมาตอนแรกที่เห็นมันเหมือนกับกระดูกที่เป็นแท่งยาวๆแต่ว่ามันพันด้วยสายสิญจน์โดยรอบเลยขนาดประมาณนิ้วชี้2ข้อถ้าไม่เข้าใจก็นึกถึงเหรียญ10 2 อันกันแล้วกันนะครับที่โคนกับที่ปลายมันเป็นสีขาวอมเหลืองอ่อนๆผมว่ามันไม่ใช่กระดูกนะแต่มันน่าจะเป็นเขี้ยวของสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้จักและในตอนนั้นผมก็ยังค่อยๆลงมาจากบันไดที่พาดอยู่ช้าๆพร้อมกับเสียนปูในมืออย่างระมัดระวังสุดชีวิตแล้วก็เอาไปวางไว้ที่โต๊ะบูชาเครื่องถวายจากนั้นผมก็รีบกลับไปดูตรงที่กระดูกพันสายสิญจน์ชิ้นนั้นมันร่วงลงมาแล้วก็ด้วยความอยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นนิสัยเสียของผมอยู่แล้วผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าความกลัวว่าอาจารย์จะเห็นเข้าแล้วก็บรรเลงเพลงด่าผมคือใจผมกะว่าจะเก็บมันเข้ากล่องที่เดิมผมก็เลยค่อยๆหยิบเจ้าสิ่งนั้นที่ไม่รู้ว่าอะไรขึ้นมาพอเจ้าสิ่งนั้นมันมาอยู่ในมือของผมผมก็หลุดเข้าไปเลยหลุดเข้าไปในภวังค์เห็นภาพแต่ในครั้งนี้ผมไม่ได้เป็นภาพแต่เหมือนกับว่าผมหลุดเข้าไปเป็นผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยผมหลุดเข้าไปอยู่ที่ทุ่งริมนาด้านหน้าผมเป็นนาข้าวที่เพิ่งจะเกี่ยวไปได้ไม่นานนะผมเห็นหญิงชาวบ้านวัยกลางคนและกำลังวิ่งตรงมาทางผมซึ่งสภาพเธอนั้นมันกระเซิงมากตรงเข้ามาเลยด้านหลังของหญิงคนนั้นมีชายที่ในมือถือดาบกลุ่มหนึ่งวิ่งไล่ตามกวดเธอมาแล้วก็ไม่พ้นเงื้อมือของชายกลุ่มนั้นเพราะว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นแหละครับคว้าแขนของเธอไว้ได้แล้วก็กระชากเธอจนล้มลงไปกับพื้นจากนั้นก็ใช้ดาบในมือกระหน่ำฟันลงไปที่หญิงคนนั้นก่อนที่พวกที่เหลือจะตามมาช่วยกันกระหน่ำฟันเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกจนพอใจและชายกลุ่มนั้นก็ช่วยกันลากเอาร่างของเธอเดินตรงมาทางผมเลยซึ่งตอนนั้นผมกระโดดหลบไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วซึ่งด้านหลังของผมมันเป็นป่าติดกับภูเขาด้วยมีต้นไม้ขึ้นแบบรกคลึ้มไปหมดจากนั้นก็ช่วยกันโยนศพของหญิงนั้นเข้าไปในพงหญ้าที่มันรกคลึ้มกลิ่นคาวเลือดเหม็นคลุ้งไปหมดผมค่อยๆเดินเข้าไปที่จุดตรงนั้นเพราะว่าผมได้ยินเสียงแบบคลางเบาๆใช่เธอยังไม่ตายเธอนอนจมกองเลือดจากบาดแผลชะกันที่โดนกระหน่ำฟันของชายกลุ่มนั้นอย่างหนักมากและผมก็ได้ยินเสียงคำรามในลำคอของตัวอะไรบางอย่างที่ผมไม่รู้พร้อมๆกับได้ยินเสียงของสัตว์สี่ขามาวนอยู่รอบๆแค่นั้นผมก็รีบกลับไปที่หลังต้นไม้ที่เดิมเลยไปรอดูไอ้เจ้าสิ่งนั้นว่ามันคือตัวอะไรเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นสิ่งที่โผล่ออกมามันก็คือเสือโคร่งตัวใหญ่มากมันค่อยๆเดินเข้ามาและก็ดมกลิ่นของร่างหญิงที่มีเลือดท่วมร่างคนนั้นและก็จัดการเธอด้วยการกัดที่คอแล้วก็ลากเข้าไปในที่มันลึกเข้าไปทั้งที่เธอยังมีชีวิตอยู่เธอยังชักกระตุกคงน่าจะไม่มีอากาศหายใจมากกว่านะในตอนที่เจ้าเสือตัวนั้นลากเธอหายเข้าไปแล้วผมก็สะดุ้งขึ้นเหมือนกับว่ามีคนมาลูบที่หัวของผมอาจารย์นั่นเองที่มาเรียกผมให้หลุดออกจากภวังค์การเห็นเรื่องราวดังกล่าวแล้วอาจารย์ก็เห็นสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือด้วยสีหน้าและสายตาแห่งความเครียดแล้วก็พูดขึ้นว่าคงจะถึงเวลาของเขาแล้วสินะอยู่ๆแล้วพี่ตีก็วิ่งพรวดเข้ามาคือเข้ามาจากทางหลังบ้านนะครับทางด้านครัวด้วยท่าทางที่หอบอาจจะเป็นเพราะว่าพี่เขาอายุเยอะแล้วก็ได้นะหนีอะไรมาพี่กอล์ฟถามพี่ตีตอบไปว่าต่อไปหอบไปเสือตัวเบิ่มเลยในครัวจริงๆนะพี่กอล์ฟรีบวิ่งไปดูเลยว่ามันจริงหรือเปล่าปรากฏว่าพี่กอล์ฟเห็นเป็นหญิงยืนหันหลังทำกับข้าวอยู่ตรงบริเวณริมหน้าต่างเลยแล้วก็ได้ยินเสียงพี่กอล์ฟพูดว่าตาตีเอ้ยแก่แล้วแก่เลยนะตอนนั้นพี่กอล์ฟไม่รู้ว่าพี่หนวดเดินตามไปห่างๆแล้วพี่หนวดก็เห็นว่าพี่กอล์ฟกำลังยืนจ้องหญิงสาวคนนั้นซึ่งด้วยการแต่งกายแล้วก็ดูแปลกตานะเพราะว่าเธอใส่เสื้อแขนกระบอกสีน้ำตาลนุ่งผ้าถุงสีดำซึ่งความจริงแล้วไม่มีใครเขาใส่อย่างนั้นในยุคนี้แล้วนะครับพี่หนวดก็เรียกชื่อพี่ก๊อฟออกไปให้พี่เขารู้ตัวพี่ก๊อฟได้สติหันมาที่พี่หนวดที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องครัวแต่ว่ามันไม่ใช่พี่ก๊อฟหันมาคนเดียวหญิงสาวคนนั้นก็หันมาด้วยแล้วความชัดเจนก็เกิดขึ้นกับพี่หนวดคือหญิงสาวคนนั้นความจริงเธอไม่ใช่หญิงสาวสวยอะไรครับเพราะที่หน้าของเธอนั้นใบหน้าของเธอเป็นเสือที่มีดวงตาสีแดงสดและยังมีดวงตาอีกหนึ่งดวงที่หน้าผากอีกด้วยผมได้ยินเสียง
สียงพี่หนวดร้องลั่นเลยแล้วก็เสียงวิ่งมาแบบอย่างเร็วเลยคือพี่หนวดมาคนแรกเลยจากนั้นไม่กี่วินาทีเสียงพี่ก๊อฟก็ตามมาติดเลยแล้วทุกคนก็มากองรวมกันอยู่ที่ห้องโถงกลางหน้าหิ้งบูชาปู่เลยจนผมนะครับผมอดคิดไม่ได้เลยว่าพี่ตีกับพี่หนวดเขาเปิดสำนักจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าทั้งสองคนดูกลัวผีมากกว่าผมซะอีกแล้วอาจารย์ก็บอกให้ทั้งหมดนั่งลงแล้วก็เล่าเรื่องราวเรื่องเนี้ยให้ผมได้ฟังกันคือเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของอาจารย์สมัยที่ยังเป็นทหารที่กรมแผนที่ก่อนที่จะมาเรียนทางด้านวิชาไสยเวทไม่นานเท่าไหร่ในตอนนั้นอาจารย์บอกว่ามีนายทุนชาวอังกฤษมาขอให้ไปร่วมสำรวจสายทองคำที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งการเดินทางสำรวจสายแร่ทองคำต้องเดินเข้าไปในป่าดงดิบและก็มีนายพรานเป็นผู้นำทางพรานคนนั้นนะครับชื่อณซึ่งพรานณเป็นคนจุดประกายให้อาจารย์ในตอนนั้นเลยที่อยากจะศึกษาทางด้านไสยเวทขึ้นมาโดยที่นายชาวอังกฤษขอร้องอย่างเดียวคือขอให้เขาไปด้วยเขามีชื่อว่าเบนจามินแต่พวกเราเรียกสั้นๆว่าเบนมันสั้นและก็ง่ายดีอาจารย์บอกว่าเบนเขาให้เงินค่าเดินทางไปสำรวจด้วยนะครับคนละ1,000ถ้าไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะก็คิดเอาง่ายๆทองตอนนั้นบาทนึงแค่400ก็คงพอจะเข้าใจนะครับว่ามันมากแค่ไหนอาจารย์ก็เลยเอาลูกน้องไปด้วยคนหนึ่งชื่อภาคส่วนพลานหน้าเอาลูกหาบไปด้วย2คนคือคนในพื้นที่นะครับชื่อเดกับชื่อยีสรุปว่าคณะของอาจารย์มีทั้งหมดกัน6คนที่เดินทางร่วมสำรวจสายแร่ทองคำในครั้งนี้ระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับก็ประมาณ1สัปดาห์ซึ่งทั้งหมดไม่รู้เลยว่าจะได้ไปพบกับอะไรในวันแรกที่เข้าไปในป่าบาลาอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสอาจารย์บอกว่าลองคิดดูกันแล้วกันในสมัยนั้นมันต้องเดินทางลำบากแค่ไหนเพราะว่าในยุคนั้นรถจี๊ปของทหารยังผ่านเข้าไปลำบากเลยเพราะมันเป็นป่าดิบฝนคือมีฝนตกเกือบทั้งปีเลยและยังมีทากที่เป็นอุปสรรคของนักเดินทางซึ่งมันชุมยิ่งกว่ายุงซะอีกและอาจารย์เคยป่วยมาครั้งนึงแล้วตอนที่ออกสำรวจพื้นที่นั่นแหละคณะสำรวจสายแร่ทองคำนั่งรถจี๊ปเข้าไปในส่วนที่คือเข้าไปในป่าได้ไม่มากเท่าไหร่ก็ต้องลงเดินเท้าคือเดินตามลำธารแห้งๆที่ลูกหาบทั้งสองบอกว่าถ้าใครใจกล้าก็มาล่อนทองได้นะมีคนได้ไปเยอะเหมือนกันแต่เสี่ยงกับสัตว์ป่าเองนะทั้งเสือโคร่งกระทิงช้างป่าและที่เนี่ยงูจงอางเยอะมากเลยแต่พอตกกลางคืนสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือค้างคาวอาจารย์เล่าว่าตอนแรกที่เห็นก็รู้สึกแบบตื่นเต้นเพราะไม่เคยเข้าไปในป่าดงดิบที่สมบูรณ์อย่างนี้มาก่อนเลยอากาศคือเย็นมันเย็นมากเดินไปไม่รู้ว่านานแค่ไหนและไกลเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่เหนื่อยไม่ร้อนและก็ไม่ได้หลงทางเพราะว่าอาจารย์กับลูกน้องที่เดินทางตามไปด้วยใช้เข็มทิศและก็ดูแผนที่กำกับทิศทางส่วนพลานคอยนำทางและก็ดูเรื่องความปลอดภัยในทิศทางที่เดินไปและเส้นทางที่คณะสำรวจกำลังเดินไปดูเหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นจนกระทั่งเรามาตั้งแคมป์พักแรมกันคืนแรกและเรื่องมันก็เริ่มที่ตรงนี้คือมันเป็นอย่างที่พี่เดลูกหาบได้บอกไว้นะครับในตอนกลางคืนมันจะมืดมากมืดจนกระทั่งมองไม่เห็นมือของตัวเองที่อยู่ตรงหน้าเลยและสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือตะขาบตัวยาวเป็นฟุตเลยมันมากันเพียบเลยพี่เดกับพี่ยีช่วยกันจับตะขาบใส่ถุงแล้วก็บอกว่าเอาไปขายในเมืองมันได้หลายตังค์นะในคืนแรกอาจารย์บอกว่านอนไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างมารบกวนคือตอนแรกมันเป็นเสียงของแมลงจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในป่าแบบว่าดังทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าพอตอนเที่ยงคืนไปอยู่ๆแมลงที่ส่งเสียงนั้นมันก็เงียบกลิบมันเริ่มต้นที่กลิ่นอ่อนๆอาจารย์บอกว่ามันเป็นกลิ่นสาบของสัตว์อะไรบางอย่างและก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่มาเดินรอบๆแคมป์ของคณะสำรวจสายแร่ทองคำของเราพอรุ่งเช้าอาจารย์ก็บอกว่ามันคือเวลาที่รอคอยกันเลยเพราะว่านอนไม่หลับพอได้ยินเสียงมีคนเริ่มออกจากเต็นท์กันแล้วอาจารย์จึงออกมาจากเต็นท์บ้างเห็นพลานกลับมาจากการเดินสำรวจพื้นที่ก่อนการเดินทางด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีและก็พูดว่าเราต้องระวังกันมากขึ้นแล้วนะเมื่อกี้ออกไปสำรวจเส้นทางเจอรอยเท้าของเสือโคร่งขนาดใหญ่เดินวนอยู่รอบๆจุดที่ตั้งแคมป์ของเราและพานักให้คณะสำรวจของเราเก็บของแล้วรีบออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดแต่ก็บอกว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการหลงทางและความหลอนก็เข้ามาในจุดตรงนั้นที่มันเป็นจุดสังเกตคือว่าตอนแรกเราเดินตามลำธารแห้งๆเข้ามาแต่พอตอนพักแรมเราก็ขยับขึ้นมานอนบนฝั่งแบบให้อยู่ห่างจากตลิ่งพอสมควรแต่พอตอนเช้า
มันกลายเป็นลำธารที่มีน้ำเต็มมันเหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดเมื่อคืนนะแต่อาจารย์รู้สึกนะครับว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นคนละที่กันเลยนะพรานนะก็เลยต้องออกไปสำรวจรอบๆและที่สำคัญคือน้ำมันลึกขนาดเอวเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้คณะสำรวจสายแร่ทองคำของอาจารย์ก็เลยต้องหาเส้นทางเดินใหม่ซึ่งอาจารย์ก็คำนวณตามหลักของภูมิประเทศจากองศาของเข็มทิศซึ่งทั้งอาจารย์และภาคต่างคนต่างคำนวณนะครับแต่ว่ามันแปลกที่ว่ามันได้ผลลัพธ์ตรงกันเลยแล้วก็ทิศทางระยะทางด้วยคณะของอาจารย์ก็เลยมั่นใจและมุ่งหน้าไปตามที่คำนวณได้แต่ว่าเดินไปตั้งแต่ฟ้าสางยันเที่ยงกว่าๆแล้วเราก็พบว่าเราเดินกลับมาที่เดิมเลยเพราะว่ายังเห็นร่องรอยการกางเต็นท์กองไฟหลุมขยะที่เราเพิ่งกลบเมื่อเช้านี่เองมันอยู่ตรงหน้าคือตอนที่เดินไปนั้นมันง่ายได้ซะยิ่งกว่าง่ายอีกถึงแม้อาจารย์จะบอกว่าฝนตกเกือบตลอดเวลาคือฝนมันลงพลำบ้างตกเป็นเม็ดหนาตาบ้างสลับกันไปอย่างนี้สรุปแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเปียกกันทั่วหน้าแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะคณะของอาจารย์ก็เลยตั้งแคมป์มาที่เดิมนั่นแหละและผ่านนะก็บอกพวกเราว่าเราต้องก่อกองไฟให้มันใหญ่ขึ้นและก็มาอยู่รวมกันไว้เรากางเต็นท์แบบเปิดนะครับเพราะว่าจะได้ผัดกันนอนคือมันต้องมีคนเฝ้ายามกันทั้งคืนเลยจะไปไหนให้ไปเป็นคู่ห้ามไปคนเดียวเด็ดขาดพออาจารย์กับพวกชาวคณะทั้งหลายกินข้าวเย็นกันเสร็จอาจารย์ก็เห็นว่าพรานนะทำอะไรบางอย่างคือขั้นแรกเอากระสุนออกจากปืนทั้งหมดเลยทุกกระบอกที่ติดตัวมาแล้วก็เอามากองรวมกันจากนั้นก็เอาสายสิญจน์มาทำเป็นวงกลมๆแล้วก็วางครอบกระสุนกองนั้นทั้งหมดของพรานนะจากนั้นก็โยงมาที่มือแล้วก็ท่องพระเวท2 ชั่วโมงกว่าแล้วที่อาจารย์นั่งดูพรานนะท่องพระเวทอยู่อย่างนั้นพอหันมาอีกทีทุกคนนอนกันแล้วอาจารย์กับภาคก็เลยขอเป็นยามเวรแรกแล้วกันซึ่งพรานนะก็ถามว่าแน่ใจนะที่จะอยู่เป็นเวรแรกคือแบบว่าถามซะจนจะเปลี่ยนใจอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีที่นอนเหลือแล้วอาจารย์กับภาคก็เลยนั่งเฝ้ายามเป็นเวรแรกอาจารย์จำไม่ได้นะครับว่านั่งอยู่นานแค่ไหนก่อนที่พี่ยีจะเดินมาบอกว่าจะไปเชให้ภาคไปด้วยทำตามที่พรานนะบอกทุกอย่างคือต้องไปเป็นคู่แล้วก็ต้องบอกว่าจะไปไหนคือในตอนนั้นพานะก็ยังไม่นอนก็พออยู่เป็นเพื่อนได้ตอนนั้นเห็นว่าพานะกำลังเอากระสุนที่ลงอาคมแล้วใส่แมกกาซีนอยู่ยังไม่นอนและพานะก็เดินมาหาอาจารย์แล้วก็บอกว่ามันนานไปแล้วนะแล้วก็เดินตามรอย2 คนหายไปในความมืดอาจารย์ก็รู้สึกเป็นห่วงภาคขึ้นมาทันทีก็รีบลุกตามขึ้นไปแต่ด้วยความมืดที่มันมืดสนิทถึงแม้จะเป็นคืนเดือนหงายแต่มันก็ยังมองไม่เห็นอะไรอยู่ดีแล้วอาจารย์ก็ได้ยินเสียงของภาคที่ร้องลั่นขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาไปเจออะไรบางอย่างเสียงที่วิ่งดังอยู่ใกล้ๆอยู่ดีมันก็มีเสียงปุ๊กแล้วก็เงียบไปอาจารย์บอกว่าตอนนั้นตกใจจนมือสั่นไปหมดเลยรีบวิ่งตามเสียงร้องของภาคไปแต่กลับเห็นภาพที่มันติดตาจนถึงทุกวันนี้คือเป็นภาพที่ผู้หญิงเปลือยกายนะครับเดินขึ้นมาจากลำน้ำเพียงเสี้ยววินาทีอาจารย์ก็เห็นพี่ยีเดินเข้ามาหาเธอคนนั้นก่อนที่เธอคนนั้นจะกลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวยักษ์เลยแล้วก็พุ่งตรงไปกัดที่คอพี่ยีโดนกัดแบบว่าอย่างเต็มเขี้ยวเลยโดยที่พี่ยีไม่มีโอกาสได้ร้องอะไรออกมาเลยจากนั้นเสียงปืนลูกซองที่มาจากทางด้านหลังมันยิงไปโดนเสือโคร่งตัวนั้นแบบเต็มเลยล้มทับร่างของพี่ยีที่นอนนิ่งสนิทอยู่ตรงนั้นเลยแล้วมันก็กลายร่างกลับเป็นคนก่อนที่จะผละออกจากร่างพี่ยีแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาตามทิศทางหรือว่าตามเสียงที่ยิงมาคือมันตรงมาหาอาจารย์นั่นเองในจังหวะนั้นที่อาจารย์ถอยหลังแล้วก็วิ่งหนีมันก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีก2 นัดอาจารย์ผวาแบบหมอบลงกับพื้นแทบไม่ทันก็เลยเห็นว่าภาคมันนอนสลบอยู่ใกล้ๆกับจุดตรงที่อาจารย์ยืนอยู่นั่นแหละแล้วก็ยังมีเสียงคนวิ่งตรงมายังจุดที่อาจารย์นอนหมอบอยู่เขาคือพรานนะนั่นเองที่วิ่งเข้ามาดูอาจารย์ตอนแรกคิดว่าอาจารย์โดนยิงนะครับซึ่งในเวทีนั้นเสือโคร่งตัวนั้นก็พุ่งเข้ามาจากทางไหนก็ไม่รู้พุ่งเข้ามาตะคุบตัวพรานนะอย่างแรงเลยและก็กลายเป็นจะเรียกว่าคนได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวเธอเป็นคนนะคือมองอยู่แล้วเป็นคนแต่ว่าร่างของเธอตั้งแต่ใบหน้าจรดปลายเท้าเลย
มันมีขนเป็นเสือเธอยังมีหางด้วยนะใบหน้าแบบลูกผสมเลยคือเป็นใบหน้าเสือดวงตาเป็นแบบมนุษย์ที่มันเรืองแสงสีแดงสดเลยและก็นั่งค่อมตัวพาหนะอยู่เพียงแค่วินาทีเดียวเสียงปืนก็ดังกันอีกมันไม่ใช่เสียงปืนลูกซองแต่ว่ามันเป็นเสียงปืนลูกโม่ขนาด9 มม.เสียงดังลั่นสนั่นทั้งป่าเลยเสียงปืนนัดนั้นเข้าเต็มที่หัวของเจ้าสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแบบจังๆแรงกระสุนนั้นมันทะลุทะลวงสร้างรูขนาดที่อาจารย์บอกว่าใช้มือใส่เข้าไปได้เลยนะแรงถีบของมันทำให้ร่างของไอ้เจ้าตัวนั้นมันกระเด็นออกจากร่างที่ค่อมของตัวพาหนะอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้กระเด็นไปไหนไกลนะมันแค่ล่วงลงมากองข้างๆอาจารย์นั่นเองแหละอาจารย์ก็เลยตกใจรีบลุกขึ้นแล้วก็วิ่งไปดูพาหนะก่อนเลยจากนั้นก็มีเสียงฝีเท้ารีบวิ่งเข้ามาตรงที่อาจารย์กับพาหนะพร้อมกับเปิดไฟฉายกำลังสูงส่องนำทางเข้ามาและนั่นมันก็ทำให้อาจารย์ได้เห็นร่างของไอ้เจ้าตัวที่เราไม่รู้จักมีลักษณะเป็นอย่างไรตอนที่เบนวิ่งมาไอ้ตัวนั้นจู่ๆมันก็ลุกขึ้นเหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเลยทั้งที่เลือดยังไหลออกเป็นทางจากบาดแผลที่โดนยิงเบนตกใจกระหน่ำยิงแบบหมดโม่เลยซึ่งข่าวนี้มันดูเหมือนกับว่ามันจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลยทั้งที่กระสุนที่เหลือทั้ง4 นัดโดนล่างของมันแบบเต็มจังๆเลยแล้วก็มีคนวิ่งตามเข้ามาสมทบฝั่งเบนอีกคนหนึ่งก็คือพี่เดย์คนที่มาถึงที่แบบว่ากระหน่ำยิงอย่างเดียวเลยด้วยความแค้นพี่เดย์ก็เลยพูดว่ามึงตายซะไอ้เสือสมิงอาจารย์บอกตรงๆเลยว่าในตอนนั้นไม่รู้ว่าเสือสมิงคืออะไรคือความรู้ทางด้านไสยเวทเลเวล 0ขนาดสวดมนต์ไหว้พระยังสวดผิดเลยคิดเพียงแต่ว่าเสือมันต้องเป็นโจรแน่ๆและมันต้องมีชื่อว่าสมิงพบไฟฉายของเบนสาดเข้ามาที่ร่างของไอ้ตัวนั้นที่พี่เดย์เรียกมันว่าเสือสมิงเห็นร่างของมันอย่างชัดๆเต็ม2 ตาเลยอย่างที่บอกมันเป็นเสือที่ผสมกับคนมีเส้นขนทั้งลำตัวเป็นลายเสือโคร่งแล้วก็เป็นหญิงวัยกลางคนแผลจากกระสุนนัดแรกของเบนเข้าลูกตาข้างขวาทะลุขมอมด้านหลังออกมาด้านหลังทั้งเลือดทั้งสมองกระจัดกระจายออกมาคือเศษสมองยังติดอยู่ที่ปากแผลด้านหลังที่กระสุนมันทะลุออกอยู่เลยรอยจากแผลการโดนกระสุนพบทั่วลำตัวยังคงมีเลือดทะลักออกมาอย่างต่อเนื่องและจุดพีคมันก็เกิดขึ้นตอนนั่นแหละคืออยู่ดีนางเสือสมิงก็กระโดดตะปบเบนก่อนแล้วก็กระโจนไปขย่ำที่ร่างพี่เดในทันทีตอนหน้าอาจารย์บอกเลยว่าเห็นชัดเลยว่ามือทั้ง2 ข้างของนางเสือสมิงมันไม่ใช่มือคนมันเป็นเท้าของเสือที่มันกางเล็บแบบเล็บขนาดใหญ่และมันก็แหลมคมมากมันตะปบลงที่ร่างของพี่เดแบบว่ากระหน่ำแบบนับครั้งไม่ถ้วนแล้วเสียงปืนหลายกระบอกที่มาพร้อมกับแสงไฟจำนวนมากก็กระหน่ำยิงตรงไปที่ร่างของนางเสือสมิงตัวนั้นมันจึงผละออกจากร่างของพี่เดแล้วหนีหายไปในพริบตาจากนั้นเราก็รับรู้ถึงความสูญเสียว่าพี่โยโดนเสือสมิงกัดที่คอเนื้อหายไปเลยเส้นเลือดใหญ่ที่คอขาดแทบจะตายในวินาทีนั้นเลยนะผ่าก็แค่หน้าผากฟาดกิ่งไม้ล้มสลบไปไม่มีอะไรมากพลานนะโดนกระแทกแล้วก็ล้มลงไปหัวฟาดก้อนหินหัวแตกและรอยแผลจากกรงเล็บที่โดนขย้ำเบนโดนตะปบแล้วก็ล้มลงความคมของกรงเล็บมันเสียบแทงเข้าไปในเส้นเลือดใหญ่บริเวณลำคอคืออีก3 มิลจะโดนเส้นเลือดใหญ่ที่คออยู่แล้วด้วยแรงกระแทกบวกกับแรงกดทับซึ่งมันทำให้กระดูกที่หายปลาร้าหักอันนี้อาการหนักอยู่เหมือนกันต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์ซึ่งพี่เขาเอาศพพี่เดกับพี่ยีกลับไปด้วยยิ่งโดยเฉพาะร่างพี่เดท่อนบนนั้นแหลกเหลวเลยก็ว่าได้ส่วนคนที่มาช่วยนั่นคือตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.นี่แหละที่ออกตามหาคณะสำรวจสายแร่ทองคำที่หายไปเกือบเดือนแล้วตอนที่อาจารย์ได้ยินถึงกับขนลุกเลยและคิดว่าเราเพิ่งจะเข้าป่ากันได้2 วันเองนะแล้วพันนะเขาพูดว่ามันยังไม่จบมันยังคงวนเวียนอยู่รอบๆเรานี่แหละและพันนะก็เอาของดีออกมาโชว์จนได้มันคือตะกรุดที่พันนะห้อยคอติดตัวไว้ตลอดเวลาแล้วก็หยิบมีดขนาดเล็กที่เราเรียกกันว่ามีดหมอนั่นแหละครับแล้วก็ยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัวท่องคาถาบทหนึ่งจากนั้นก็ใช้มีดหมอ
หมอลงอาคมแล้วเล่มนั้นแหละตัดสายที่ทั้งคล้องคอแล้วก็มัดตะกรุดอยู่นั้นออกซึ่งในตะกรุดนั้นเป็นของที่อาจารย์ของพรานนะให้มากับมือเลยโดยที่บอกว่าให้แกะออกถ้ามีภัยจากพวกผีร้ายสิ่งนี้จะช่วยได้ภายในตะกรุดมีว่านซึ่งพรานนะเองก็ไม่รู้ว่าคือว่านอะไรนะครับอาจารย์ของพรานนะก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ห่อว่านอยู่นั้นมันคือแผ่นเงินกับแผ่นทองแดงที่มันห่อมาด้วยแผ่นทองแดงอาจารย์ของพรานนะเขียนเป็นยันซึ่งในตอนนั้นอาจารย์เราเองก็ไม่รู้มันคือยันอะไรนะครับแต่แผ่นสีเงินเป็นแผ่นที่บันทึกพระเวทเอาไว้อย่างครบถ้วนเลยและพรานนะก็คิดได้ว่าต้องทำอย่างไรเขาเอาว่านนะครับมาบดเป็นผงแล้วก็แบบทำให้ป่นเลยแล้วก็เอาน้ำมนต์ที่ใช้ปลุกเสกแช่กระสุนก่อนหน้านั้นแหละมาหยดผสมกับว่านให้พอจับเป็นก้อนนะครับแล้วก็นำใส่แผลแล้วก็ตามรอยฟกช้ำต่างๆระหว่างรอยาออกฤทธิ์ก็นำแผ่นเงินมาท่องจำพระเวทที่บันทึกอยู่นั้นนะอาจารย์จำได้ว่านั่นมันเที่ยงแล้วนะเพราะว่าตชดทั้ง3คนเอาข้าวมาให้คือเอาข้าวมาเสิร์ฟให้พวกของอาจารย์ถึงในเต็นท์เลยพอตั้งสำรับเสร็จภาคที่ยังนอนอยู่ก็เพราะมันยังแบบมึนๆเจ็บที่หัวแล้วก็กำลังจะลุกขึ้นซึ่งในตอนนั้นอาจารย์กำลังคุยกับต่อทั้ง3แล้วก็ถามชื่อว่าชื่ออะไรกันบ้างคนแรกชื่อก่อนนะครับคนที่2ชื่อเฮงคนที่3ชื่อแดงแล้วภาคก็เรียกอาจารย์เสียงลั่นพร้อมกับชี้ให้ดูสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างนอกที่มันกำลังวิ่งตรงเข้ามาทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายในวินาทีเดียวกันเลยคือภาคเรียกให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกับเจ้าเสือตัวนั้นที่มันวิ่งตรงเข้ามาแล้วก็กระโจนใส่พร้อมกับกายร่างเป็นนางเสือสมิงที่มาพร้อมกับกรงเล็บอันแหลมคมคือมันลอยข้ามหัวอาจารย์ไปแล้วก็พุ่งเข้าไปขย้ำตัวผ้าที่กำลังจะลุกขึ้นมันกัดที่คอของผ้าเลือดสดๆทะลักออกมามันพุ่งออกจากลำคอแบบกระฉูดขึ้นมาเป็นสายเลยต่อทั้ง3ตกใจรีบตะเกียกตะกายตาเหลือกออกไปเลยคือออกไปเอาปืนประจำกายแล้วก็กลับมาพร้อมกับกระหน่ำยิงที่นางเสือสมิงที่กำลังขย้ำร่างของผ้าอยู่ในตอนนั้นแหละครับผมซึ่งอาจารย์ได้แต่ยืนตะลึงแล้วก็ยืนเกรงเพราะอาจารย์คิดว่าผีปีศาจจะออกมาได้แค่เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นและในใจก็รู้ว่าเราได้เสียภาคไปแล้วแน่ๆเสียงปืนสงบตอนที่ต่อทั้ง3เปลี่ยนแม็กกระสุนอยู่แต่ดูแล้วกระสุนทั้งหมดมันไม่ได้สร้างบาดแผลหรือความระคายเคืองให้กับนางเสือสมิงเลยแม้แต่น้อยแต่กลับกลายเป็นว่านางเสือสมิงผ่าออกจากร่างของภาคและเดินตรงเข้ามาหาเพื่อจัดการต่อชดทั้ง3คนซึ่งในตอนที่เสียงปืนเงียบทั้ง3คนกระจัดกระจายวิ่งหนีตายกันไปแล้วคือตอนที่เกิดเรื่องตอนนั้นนะครับพอดีว่าอาจารย์ยืนอยู่กับพรานนะพอดีก็เลยเห็นว่าพรานนะหยิบเอามีดหมอออกมาพนมมือขึ้นยกท่วมหัวไว้เหมือนเดิมพร้อมกับท่องพระเวทพอท่องพระเวทจบก็พุ่งกระโจนออกไปเลยมันเป็นจังหวะที่นางเสือสมิงพุ่งเข้าหาต่อชดทั้ง3คนแต่ว่าพรานนะดันไปอยู่ด้านหลังของนางเสือสมิงพอดีเลยพรานนะก็เลยแทงเข้าที่กลางหลังของนางเสือสมิงนางเสือสมิงถึงกับหยุดชะงักอาจารย์เห็นแล้วว่าหน้าของมันแสดงถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแล้วนางเสือสมิงก็หันกลับมาในวินาทีนั้นเลยพร้อมกับที่พรานนะดึงมีดหมอออกมาแล้วเหมือนกับว่านางเสือสมิงกำลังรวบรวมกำลังที่จะโจมตีพรานนะด้วยความโกรธเพราะว่ามันยกแขนทั้ง2ข้างขึ้นพร้อมที่จะตะปบลงมาอย่างสุดกำลังแล้วก็แย่เขี้ยวที่พร้อมจะกัดซ้ำอย่างทันทีแต่ว่ามันเป็นจังหวะของความเร็วซึ่งพรานนะเร็วกว่าเขาใช้มีดหมอที่ถืออยู่ในมือปักลงที่กลางกระหม่อมจนมิดด้ามเลยนางเสือสมิงถึงกับตาค้างร่างของมันเกร็งไปหมดแล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่งร่างนางเสือสมิงกลายเป็นเสือโครงแล้วก็ล่วงลงไปกองกับพื้นจากนั้นก็ค่อยๆสลายตัวไปเหลือเพียงโครงกระดูกเท่านั้นต่อหน้าต่อตาของอาจารย์และก็ต่อชดทั้ง3คนเลยซึ่งไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยกับพรานนะมันดูเหมือนเป็นเรื่องปกติมากๆเลยแล้วพรานนะก็ใช้มีดหมอแงะเอาเขี้ยวของเสือคู่นั้นออกมาพร้อมกับลงพระเวทกำกับไว้แล้วทำไมไม่รู้พรานนะบอกให้อาจารย์เก็บไว้อันหนึ่งบอกให้รักษาไว้ให้ดีในตอนนั้นไม่มีใครเห็นเพราะว่าต่อชดทั้ง3กำลังไปใช้วิทยุเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับซึ่งกว่าจะมาได้อาจารย์บอกว่ารอนานมาก 3-4 ชั่วโมงเลยแล้วพี่ก๊อฟก็พูดขึ้นแทรกเข้ามาเลยก็จะตีนั่นแหละบอกพิกัดผิดพี่ตีครับในฐานะผู้ถูกพาดพิงก็พูดขึ้นว่าก็ไอ้หนวดนั่นแหละคำนวณผิดพี่หนวดโดนพาดพิงก็ยอมไม่ได้เหมือนกันก็บอกว่าก็พิกัดที่พี่ตีจดกับทิศทางที่พี่ก๊อฟบอกมันผิดสรุปแล้วพี่ก๊อฟก็คือก่อนพี่ตีก็คือเฮงหนวดก็คือพี่แดงนี่พี่ๆทั้ง3คนอยู่ในเหตุการณ์กันหมดเลยเหรอถึงว่าเนี่ยทำไมถึงได้กลัวนะกลัวหนาและทำไม
ถึงได้รู้ว่ากลิ่นนั้นนะที่มันอยู่ในห้องเป็นกลิ่นสาบเสือและรู้ว่าพื้นที่เป็นรอยเท้านั่นเป็นรอยเท้าเสือและจากนั้นทั้ง3ก็เริ่มสงครามน้ำลายกันเล็กๆอาจารย์หันมาบอกผมว่าเล่ามานานแล้วขอน้ำชาร้อนๆซดหน่อยได้ไหมผมก็เลยรีบหยิบกาน้ำชาแล้วก็ลุกขึ้นพอตอนหันหลังไปที่หน้าประตูอันเนี้ยชัดเลยมาให้เห็นตัวเต็มๆกันเลยทีนี้ผมจะได้ไม่ต้องมโนกันอีกต่อไปอันนี้เขาบอกแล้วว่าเห็นชัดๆแจ่มๆกันเลยเพราะว่ามันยืนอยู่ตรงหน้าเลยก็ว่าได้พอตอนหันออกไปหน้าประตูมาให้เห็นตัวเต็มๆกันเลยมันเป็นร่างของหญิงสาวนะครับแต่ผิวกายเป็นลายเสือใส่เสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าถุงสีดำสนิทจุดสำคัญคือบริเวณใบหน้าเธอมีใบหน้าเป็นเสือแต่ว่ามีดวงตาเป็นคนดวงตานะเป็นสีแดงสดมีดวงตาที่3อยู่ที่กลางหน้าผากเธอไม่มีขนไปทั่วล่างนะครับอย่างที่อาจารย์เล่าและก็ไม่มีหางด้วยแต่เธอกลับมีผมสีดำสนิทที่ยาวลงมาถึงสะโพกเลยและตอนที่ผมเห็นนางเสือสมิงยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องเหมือนกับว่าเธอไม่กล้าที่จะมองผมแต่เธอจะรู้ไหมว่าผมกลัวมากกลัวจนมือสั่นใจสั่นไปหมดแล้วและอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าถุงแป้งเข้ามานี่สิอาจารย์ตั้งชื่อด้วยแล้วเธอก็ค่อยๆย่อตัวลงแล้วก็คานเข่าเข้ามาหาคือมาหมอบอยู่ตรงหน้าอาจารย์แล้วอดีตตชดทั้ง3หยุดทะเลาะกันแล้วก็กระเจิงกันอีกรอบหนึ่งพอผมจัดน้ำชามาให้อาจารย์เสร็จก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนผมกลับเข้าไปอาจารย์นั่งอยู่ที่เดิมโดยมีนางเสือถุงแป้งหมอบอยู่ตรงหน้าพร้อมๆกับพี่ๆทั้ง3คนไปนั่งอยู่ด้านหลังของอาจารย์ซึ่งผมก็นั่งอยู่ข้างขวาเหมือนเดิมนะครับแค่ขยับเข้าใกล้ๆอาจารย์มากกว่าที่เคยแค่นั้นเองแล้วอาจารย์ก็เอื้อมมือขวานะครับไปลูบที่หัวของนางเสือสมิงถุงแป้งตนนั้นแล้วพูดว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเดรัจฉานถ้ามีสติปัญญาคิดได้เรื่องบาปบุญเวรกรรมก็สามารถหลุดพ้นได้เหมือนกันถ้าคิดไม่ได้ปลงไม่ได้อภัยไม่เป็นก็จะกลับมาเวียนว่ายวนเวียนอยู่ในภพภูมิที่ไม่หลุดพ้นต้องมาชดใช้กรรมเวรอย่างนี้อีกนานพออาจารย์พูดจบร่างของเสือสมิงก็ดันกลายเป็นเสือโคร่งที่ตัวใหญ่มากๆแล้วก็ค่อยๆเลือนหายไปอาจารย์หยิบเขี้ยวเสือขึ้นแล้วก็ใช้สายสิญจน์พันเขี้ยวเสือแบบหุ้มไว้อย่างแน่นเลยหุ้มไว้ทั้งอันแล้วก็บอกว่าในงานวันไหว้ครูพรุ่งนี้เอาพานใส่เขี้ยวเสือวางบนแท่นบูชาปู่ด้วยนะแล้วก็โยงสายสิญจน์ด้วยซึ่งในวันงานผมก็ทำที่อาจารย์สั่งแต่มันหนักใจตอนที่มาเก็บนั่นแหละครับคือเขี้ยวเสือที่พันสายสิญจน์อยู่ที่วางอยู่ในพานอันนั้นแหละมันไม่อยู่แล้วมันหายไปแล้วและก็ไม่ได้มีคนขโมยเพราะมันหายไปแต่เฉพาะเขี้ยวสายสิญจน์ที่พันอยู่อย่างแน่นยังคงอยู่บนพานผมรีบวิ่งไปรายงานอาจารย์เลยอาจารย์บอกว่าเขาไปแล้วไม่มีอะไรต้องห่วงให้ผมเอาสายสิญจน์ที่อยู่ในพานเขี้ยวเสือนั่นแหละไปเผาไฟและดับด้วยน้ำมนต์แล้วก็เอาน้ำที่ดับไฟแล้วไปรดต้นไม้ในวัดด้วยล่ะ Orca Story Season 2 EP ที่82เสือสมิงก็บอกเลยว่าพี่ใหญ่กับพี่รองพลาดเรื่องเด็ดไปเพราะต้องออกไปซื้อของกับแม่ในวันนั้นรวมทั้งพี่นัทด้วยแต่ตอนกินข้าวเย็นนั่นแหละวันนั้นแม่ทำอาหารที่ผมไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยในชีวิตนั่นคือแกงเนื้อสูตรโบราณซึ่งแม่เป็นคนบอกเองว่าสูตรเนี้ยมันโบราณจริงๆแกตั้งชื่อว่าแกงเนื้อสูตรกู้กรุงเอาเข้าไปมันเก่าขนาดนั้นเลยเหรอมันคือแกงเนื้อที่ข้นมากๆหอมเครื่องแกงสุดๆเผ็ดนิดหน่อยสำหรับคนในยุคปัจจุบันอย่างผมแต่มันข้นมากๆเลยให้คุณลองนึกภาพนะครับถ้าคุณอยู่ในกองทัพสมัยโบราณเลยถ้าคุณเอาข้าวสวยร้อนๆตักใส่ใบตองสะอาดๆแล้วก็ราดด้วยแกงเนื้อที่หอมเครื่องแกงแล้วก็ข้นมากๆเนื้อนุ่มๆชิ้นเล็กๆติดมันหน่อยๆกินแก้มกับปลาดุกแดดเดียวที่มันเป็นชิ้นพอคำทอดมากรอบกินเข้าไปคำแรกอยากจะไปเอาดาบของอาจารย์และรวบรวมป้ายพลไปกู้กรุงจริงๆเลยแต่มันมีอีกเมนูนะครับที่ไม่มีใครแตะเลยนอกจากอาจารย์นั่นคือต้มเสือร้องไห้ Orca Story Season 2 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ